การนอนหลับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราทำทุกวันแต่สำหรับผู้คนบางคนการนอนหลับกลับกลายเป็นความน่ากลัวที่ต้องเจอทุกคืนโรคที่พบเกี่ยวกับการนอนหลับมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิดงานวิจัยใหม่ได้เปิดเผยให้เห็นว่าโรคเหล่านี้มีพื้นฐานทางพันธุกรรมและกลไกทางสมองที่ซับซ้อนโดยเฉพาะการทำงานผิดปกติของไฮโปเคตินในสมองและการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองในระหว่างการเปลี่ยนผ่านระหว่างการตื่นและหลับติดตามทั้งหมดได้ใน11โรคเกี่ยวกับการนอนหลับแปลกๆที่แทบไม่น่าเชื่อว่ามีอยู่จริง 1. การตื่นมากินอาหารโดยไม่รู้ตัวลองจินตนาการครับว่าเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและพบว่าครัวเป็นสนามรบมีอาหารกระจัดกระจายไปทั่วและเรารู้สึกอิ่มด้วยแต่จำไม่ได้เลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนี่คือความจริงของผู้ป่วยโรค SRED ที่ต้องเผชิญทุกคืนความจริงที่เกิดขึ้นคือผู้ป่วยจะตื่นขึ้นมาแล้วกินอาหารในตอนกลางคืนโดยไม่รู้ตัวและจำอะไรไม่ได้อาหารที่กินมักจะเป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูงหรืออาหารแปลกๆบางครั้งอาจกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารเช่นดินสอหรือเศษกระดาษ 2. การเดินขณะหลับการเดินขณะหลับหรือโซมแนมโบลิซึมเป็นปรากฏการณ์ที่พบบ่อยที่สุดในกลุ่มพาราโซมเนียผู้ป่วยจะลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปมาในสภาพที่ยังหลับอยู่ซึ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นอาจไม่เหมาะสมไม่มีเหตุผลหรือเป็นอันตรายได้มีกรณีที่ผู้ป่วยเดินออกจากบ้านขับรถหรือแม้กระทั่งทำร้ายคนอื่นได้เลยทีเดียวการวิจัยทางประสาทวิทยาเผยให้เห็นว่าการเดินขณะหลับเกิดจากการทำงานผิดปกติของกระบวนการซิงโครไนซ์ของคลื่นสมองช้าในบริเวณสมองส่วนหน้าและส่วนกลางทำให้บางส่วนของสมองยังคงอยู่ในสภาพหลับขณะที่ส่วนอื่นตื่นและควบคุมการเคลื่อนไหว 3. การตื่นตกใจระหว่างหลับ Sleep Terror เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้ป่วยตื่นขึ้นอย่างกระทันหันด้วยความรู้สึกกลัวและสับสนอย่างรุนแรงเหตุการณ์มักเริ่มต้นด้วยการกรีดร้องเสียงดังตามด้วยอาการหัวใจเต้นเร็วหายใจเร็วเหงื่อออกและมีความสับสน Sleep Terror แตกต่างจากฝันร้ายตรงที่ไม่ได้เกิดจากการฝันและผู้ป่วยมักจะไม่มีเนื้อหาความทรงจำที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้กลัวการวิจัยพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลและลักษณะบุคลิกภาพแบบ Obsessive Compulsive ซึ่งหมายถึงลักษณะบุคลิกภาพที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเกินไปเน้นความสมบูรณ์แบบชอบควบคุมและยึดมั่นในกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดโดยส่วนใหญ่มักเป็นคนที่มีความเครียดสะสม 4. การแสดงออกตามความฝัน REM Sleep Behavior Disorder หรือ RBD เป็นโรคที่ผู้ป่วยจะแสดงออกตามเนื้อหาของความฝันอย่างรุนแรงเช่นการชกการเตะการต่อสู้ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อตนเองหรือคู่นอน RBD พบมากในเพศชายมากกว่าเพศหญิงและมีความเกี่ยวข้องกับการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพอาการซึมเศร้าและการใช้ยาต้านซึมเศร้าในช่วงการนอนหลับที่มีการฝันปกติร่างกายจะอยู่ในสภาพอัมพาตชั่วคราวแต่ใน RBD กลไกนี้ทำงานผิดปกติที่น่าเป็นห่วงคือ RBD อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคเสื่อมของระบบประสาทเช่นโรคพาร์กินสันดังนั้นผู้ป่วยที่มี RBD ควรได้รับการติดตามอาการอย่างใกล้ชิด 5. เสียงระเบิดในหัว Exploding Head Syndrome เป็นโรคที่ผู้ป่วยได้ยินเสียงดังมากๆขณะที่กำลังจะหลับหรือตื่นขึ้นเสียงนี้อาจจะเป็นเสียงระเบิดเสียงกระแทกหรือเสียงดังอื่นๆที่ทำให้ผู้ป่วยตกใจตื่นโดยความถี่ที่เกิดนั้นจะแตกต่างกันออกไปบางคนเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตขณะที่บางคนนั้นมีอาการหลายครั้งติดต่อกันแต่แม้ว่าชื่อของโรคอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่โรคนี้ไม่เป็นอันตรายและไม่เกี่ยวข้องกับการบาดเจ็บทางกายภาพจริงๆอย่างไรก็ตามอาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลและส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนหลับ 6. นาร์โคเลปซีการหลับกระทันหันที่ควบคุมไม่ได้นาร์โคเลปซีเป็นโรคระบบประสาทส่วนกลางที่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการง่วงนอนอย่างรุนแรงในเวลากลางวันและอาจจะหลับไปได้อย่างกระทันหันโดยไม่มีสัญญาณเตือนการหลับอาจจะเกิดได้ทุกที่และทุกเวลาแม้กระทั่งขณะขับรถซึ่งอาจจะเป็นอันตรายอย่างมากและในบางรายอาจจะมีอาการแคทาเพล็กซีด้วยซึ่งเป็นการสูญเสียกำลังกล้ามเนื้ออย่างกระทันหันเมื่อมีอารมณ์รุนแรง
การวิจัยใหม่เผยให้เห็นว่านาร์โคเลปซีส่งผลกระทบต่อชีวิตทางเพศของผู้ป่วยอย่างมากโดยพบว่าผู้ป่วยถึง81.1%มีความพึงพอใจทางเพศลดลงนอกจากนี้ยังพบอาการออร์แกสโมเลปซีซึ่งเป็นการเกิดแคทาเพล็กซีระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ 7. Idiopathic hypersomnia ความง่วงที่ไม่ทราบสาเหตุ Idiopathic hypersomnia หรือ IH เป็นโรคระบบประสาทที่มีลักษณะหลักๆคือมีการนอนหลับมากเกินปกติและอาการง่วงนอนอย่างรุนแรงในเวลากลางวันหรือ sleep insomnia ซึ่งเป็นความรู้สึกมึนงงและอยากนอนต่อหลังจากตื่นขึ้นหรือ brain fog ซึ่งเป็นความรู้สึกสมองไม่สดใสและต้องการนอนหลับตลอดทั้งวันไม่ว่าจะขณะขับรถทำงานรับประทานอาหารหรือระหว่างสนทนากับผู้อื่น 8. เคลนเลวินซินโดรมโรคเจ้าหญิงนิทราเคลนเลวินซินโดรมหรือ KLS หรือที่เรียกกันว่า Sleeping Beauty Syndrome เป็นโรคระบบประสาทหายากเกิดขึ้นเพียง1ใน 500,000 คนมักพบในวัยรุ่นประมาณ81%โดยมีลักษณะอาการคือการหลับมากเกินปกติเป็นช่วงๆโดยผู้ป่วยสามารถหลับได้นานถึงวันละ20 ชั่วโมงนอกจากการหลับมากเกินปกติแล้วยังมีอาการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างรุนแรงเช่น hypersexuality หรือมีพฤติกรรมทางเพศเกินปกติอารมณ์แปรปรวนสับสนและการกินมากเกินไปแต่ละช่วงของอาการนั้นสามารถกินเวลาได้หลายวันถึงหลายสัปดาห์และระหว่างช่วงอาการอาจห่างกันหลายเดือน 9. Fatal Familial Insomnia โรคนอนไม่หลับร้ายแรง Fatal Familial Insomnia หรือ FFI เป็นโรคทางพันธุกรรมที่หายากและร้ายแรงที่สุดในกลุ่มโรคการนอนหลับพบการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่เป็นสาเหตุของโรคในเพียง40ครอบครัวทั่วโลกทำให้มีผู้ป่วยประมาณ100รายเท่านั้นโดยจะมีอาการนอนไม่หลับที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไม่สามารถนอนหลับได้เลยผู้ป่วยจะมีอาการเพ้อคลั่งและความสับสนคล้ายกับภาวะสมองเสื่อมสุขภาพจะเสื่อมลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งไม่ตอบสนองและเสียชีวิตภายใน 7-36 เดือนหลังจากเริ่มมีอาการ 10. Confusional arousal ความสับสนขณะตื่น Confusional arousal เป็นโรคในกลุ่ม Parasomnia ที่ผู้ป่วยจะตื่นขึ้นในสภาพสับสนและมึนงงโดยไม่รู้ว่าตนเองอยู่ที่ไหนช่วงเวลาใดหรือเกิดอะไรขึ้นผู้ป่วยอาจพูดคุยอย่างไม่มีสาระตอบคำถามอย่างไม่ถูกต้องหรือทำกิจกรรมต่างๆในลักษณะที่แปลกประหลาดอาการนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีคนพยายามปลุกผู้ป่วยจากการนอนหลับลึกโดยเฉพาะในเด็กเล็กซึ่งผู้ป่วยอาจจะดูเหมือนตื่นแล้วแต่ความจริงยังคงอยู่ในสภาพกึ่งหลับกึ่งตื่น 11. Sexual behavior in sleep พฤติกรรมทางเพศขณะหลับ Sexual behavior in sleep หรือ Sexsomnia เป็นโรคพาราซอมเนียที่หายากและน่าอับอายที่ผู้ป่วยจะมีพฤติกรรมทางเพศขณะหลับโดยไม่รู้ตัวพฤติกรรมอาจรวมถึงการช่วยตัวเองการหาคู่นอนหรือแม้กระทั่งการพยายามมีเพศสัมพันธ์กับคนที่นอนอยู่ข้างๆโรคนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสัมพันธ์และอาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายเนื่องจากผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมตนเองได้และไม่สามารถจดจำพฤติกรรมที่เกิดขึ้นได้การวิจัยพบว่าเซ็กซอมเนียมักเกี่ยวข้องกับโรคการนอนหลับอื่นๆเช่นการเดินขณะหลับโรคหยุดหายใจขณะหลับและ REM Sleep Behavior Disorder โดยการรักษานั้นจะมุ่งเน้นไปที่การรักษาโรคการนอนหลับต้นทางการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและในบางกรณีอาจใช้ยาช่วยการนอนหลับที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นกิจกรรมธรรมดาของมนุษย์แต่ทว่าสำหรับผู้ป่วยถือว่าเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสเพราะต้องเผชิญหน้ากับอาการเหล่านี้แทบทุกคืนสามารถกระทบได้ทั้งตัวผู้ป่วยเองครอบครัวและสังคมในวงกว้างได้ซึ่งแม้ปัจจุบันการแพทย์จะก้าวหน้าไปมากแต่ก็ดูเหมือนว่าโรคที่เกิดขึ้นทางจิตใจจะเป็นปัญหาสุขภาพที่ท้าทายมนุษย์มากขึ้นทุกวันดังนั้นนอกจากจะต้องหาเวลาพักผ่อนร่างกายแล้วชาวอับดุลไททูบทุกคนก็ต้องอย่าลืมพักผ่อนจิตใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วย
เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ